สวัสดีครับผมจอห์นนะครับ มาจากเพจเล่ากับเพื่อน วันนี้ผมนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่เคยได้เที่ยวได้ออกไปเจอธรรมชาติ ลองเดินทางผมเลยมานั่งดูคลิปเก่าๆที่เคยผ่านมาอืมโคตรคิดถึงเลยครับ